จากสภาพการเงินช่วงนี้ถ้าจะออกรถใหม่มือหนึ่งในฝันน่าจะไม่รอดจึงถอยนิสสันฟรอนเทียร์ TD 27ป้ายหายชนรอบคันในราคา 47,000 ด้วยทฤษฎีที่ว่ารถเก่าพังก็ซ่อมไม่มีตังค์ซ่อมก็จอดแต่ถ้ารถใหม่ไม่มีตังค์ผ่อนโดนเซ็ตย่อแน่นอนหลังจากรับรถมาก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เช็คเฟืองท้ายขี่ไปขี่มามีเสียงดังอิดๆนะครับเหมือนเหล็กถูกันจากประสบการณ์เบรกหมดแน่นอนจึงเปลี่ยนผ้าเบรกทุกล้อไปเลยแต่ไหนๆก็ถอดล้อแล้วก็ลวดล้างลูกปืนล้อไปด้วยเลยแต่เสียงก็ไม่หายนะครับเพราะจริงๆแล้วมันดังมาจากไดชาร์จก็ตามเดิมเปลี่ยนไดชาร์จลวดสายผ่านหน้าเครื่องแล้วว่าจะไปโอนรถนะครับแต่ไม่ผ่านเพราะมีควันขาวก็ไปถามอูว่าแก้ควันขาวเท่าไหร่อูบอก 20,000 เพราะเครื่องรวมต้องยกเครื่องโอเวอร์ฮอลใหม่ไม่ไหวนะครับเพราะราคาแทบจะครึ่งหนึ่งของราคารถเลยกลับมาถาม YouTube ว่าวิธีแก้ควันขาว YouTube บอกสาเหตุแรกคือเครื่องรวมเหมือนอูเลยแต่ก็บอกวิธีเช็คนะครับโดยถอดสายระบายไอแล้วเร่งเครื่องถ้าควันไม่ออกจากท่อระบายไอเครื่องยังไม่รวมไปสาเหตุที่2คือยางหมวกวาล์วเสื่อมสภาพทำให้น้ำมันไหลลงไปเผาไหม้นะครับตามก้านวาล์วสาเหตุนี้มีความน่าจะเป็นสูงก็ถอดฝาสูบออกมาเปลี่ยนยางหมวกวาล์วแต่ไหนๆก็เห็นวาล์วแล้วก็ลวดบดวาล์วไปด้วยเลยหลังจากประกอบเครื่องแล้วลองควันขาวก็ยังอยู่กับเราก็ไปต่อที่สาเหตุต่อไปคือหัวฉีดโดยผมเปลี่ยนแค่ปลายหัวฉีดนะครับพองบเริ่มบานละและควันก็ยังขาวอยู่ดีสุดท้ายแก้ควันขาวด้วยการปรับองศาปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงให้แข็งขึ้นประมาณ2องศาคือปรับการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงก่อนจังหวะการอัดสูดของลูกสูบเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับเพื่อการเผาไหม้ที่หมดจดซึ่งเป็นวิธีการที่ไม่เสียเงินสักบาทและจำไว้เลยว่าควันขาวตอนเร่งเครื่องกลิ่นดีเซลปรับองศาปั๊มก่อนซึ่งนี่เป็นวิธีการเรียนรู้ที่ผมชอบมากคือเรียนให้พอรู้แล้วลงมือทำถ้าทำไม่ได้ค่อยมาเรียนเพิ่มแต่เราทุกคนควรฝึกทักษะการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆกันนะครับเพราะความรู้มันมีหมดอายุและโลกมันเป็นเร็วมากถ้าเราไม่ทันโลกก็ลัดไปดักหน้ามันเอาและสุดท้ายนี้เรื่องเครื่องยนต์ไว้ใจผมงานจบงบบานสวัสดีครับ SJ สารพัดสร้าง